ครับสวัสดีครับมีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับได้คอมเมนต์มาแนะนำให้ผมอัปเดตไม้ป่าที่ผมปลูกในที่นานะครับว่าระยะเวลาที่ผมดัดแปลงจากที่นามาปลูกไม้ป่าระยะเวลาผ่านไป10 ปีจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูต้นไม้ต้นแรกเลยนะครับต้นไม้ต้นแรกที่ผมปลูกไว้ข้างหน้าสวนนะครับก็จะเป็นต้นชมพู่พันทิพย์นะครับที่ผมปลูกต้นชมพู่พันทิพย์ไว้เพราะว่ามันอยู่หน้าสวนนะครับอยากเห็นดอกมันเวลาที่มันออกดอกมันจะมองเห็นแต่ไกลนะครับแล้วก็ต้นไม้นะครับที่ปลูกแซมไว้แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้แดงนะครับอันนี้ผมเพิ่งตัดต้นไม้แดงนะครับนี่ครับไม้แดงผมก็จะปลูกผักหวานป่านะครับนี่ครับผักหวานป่าในโซนนี้ก็จะปลูกแซมกันไปนะครับตรงนี้เป็นต้นไม้สักนะครับไม้สักผมเพิ่งตัดไปนะครับเอาไปทำเสาไฟไม้สักอายุ10 ปีมันมีแก่นแล้วนะครับสามารถที่จะนำไปทำเป็นเสาไฟได้แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของไม้ป่าคือเวลาที่เราตัดไปแล้วนะครับมันไม่ตายนะครับมันจะขึ้นต้นใหม่มาอีกอันนี้เป็นต้นไม้สักนะครับขึ้นมา4 ต้นนะครับตามจริงผมไม่ได้ต้องการให้มันขึ้นมานะครับผมอยากให้มันตายไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาต้นสะเดามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับจะปลูกแซมไว้ถัดจากต้นไม้สักที่ผมตัดมาก็จะเป็นต้นพะยุงนะครับนี่ครับต้นพะยุงอายุ10 ปีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเกือบ10 นิ้วนะครับบริเวณริมรั้วผมก็จะปลูกพวกผักหวานนะครับนี่ครับนี่เป็นผักหวานทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูผักหวานต้นนี้นะครับแต่ก่อนผักหวานต้นนี้มันตั้งตรงนะครับทีนี้ผมตัดไม้สักตรงนี้นะครับมันล้มทับผักหวานพอผักหวานมันล้มมานะครับมันกลับแทงนะครับยอดออกมาใหม่นะครับนี่ครับ2 ต้นนะครับสวยกว่าเดิมอีกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ได้ผักหวานต้นใหม่ครับ1 2แล้วก็ต้นที่นอนอยู่ก็มันก็เอ็นไปทางนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นผักหวานทั้งหมดนะครับสำหรับยอดไม้นะครับผมก็จะตัดเอาไปทำเป็นเสานะครับล้อมรั้วบ้างนะครับอย่างกิ่งไม้ก็เอาตัดกองไว้นะครับทำเป็นฟืนต้นต่อมานะครับเป็นต้นยมหอมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับต้นยมหอมนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเนื้อไม้มันเป็นยังไงนะครับผมไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ท่านผู้ชมที่มีความรู้สามารถที่จะคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับผมปลูกต้นยมหอมไว้เพราะว่าเห็นต้นมันสวยดีนะครับต้นเล็กๆนะครับต้นมันออกสีขาวๆก็ปลูกไว้ต้นตรงนะครับยมหอมนี่ครับนี่ก็จะเป็นต้นไม้แดงนะครับที่ตัดไว้นี่ก็จะเป็นสะเดานะครับก็จะเตรียมตอนกิ่งนะครับมีคนมาสั่งกิ่งสะเดาถวายผมหลายกิ่งอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้แดงนะครับนี่ครับไม้แดงอายุ10 ปีต้นใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมนี่ครับใหญ่ประมาณถ้านับดูกะด้วยสายตานะครับประมาณ12 นิ้วได้นะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเราปลูกไม้ป่าปลูกแล้วเมื่อไหร่จะได้ตัดนะครับก็จากที่ผมปลูกนะครับผมตัดที่ปีที่10นะครับตัดเอามาใช้งานนะครับในเมื่อเราตัดไม้ป่าที่เราปลูกเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับเป็นการประหยัดต้นทุนอย่างพืชที่ผมปลูกที่สวนนะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับผมไม่เคยแนะนำท่านผู้ชมที่ติดตามช่องผมนะครับให้ปลูกต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้นะครับแต่ไม้ที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกเลยนะครับมีเท่าไหร่ไม่พอขายจากประสบการณ์ที่ผมปลูกมานะครับ1นะครับท่านผู้ชมเ
เป็นต้นผักหวานป่านะครับผมปลูกผักหวานป่าที่สวนนะครับผมไม่เคยเอาไปขายที่ตลาดนะครับก็ขายแต่ในหมู่บ้านก็ไม่พอนะครับเพราะว่าคนเขาได้กินนะครับเขาติดใจนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่ารสชาติผักหวานป่าที่ผมปลูกนะครับกับที่เขาไปซื้อที่ตลาดรสชาติมันต่างกันนะครับบ้านผมนะครับอยู่ใกล้กับตลาดช่องจอมนะครับขี่รถไม่ถึง10 กิโลเมตรนะครับก็ถึงแล้วนะครับตลาดช่องจอมของป่าเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เป็นต้นพยุงนะครับพยุงอายุ10 ปีนี่ครับท่านผู้ชมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10 นิ้วได้นะครับก็แตกกิ่งเป็นง่ามหนังสติ๊กขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับต้นสูงนะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็นต้นผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้นะครับนี่ครับอันนี้ก็ผักหวานป่านะครับอันนี้เป็นต้นมันนะครับที่ผมปลูกไว้มันพันต้นผักหวานป่าก็ช่างมันนะครับปล่อยตามธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็นต้นพยุงเหมือนกันนะครับที่ผมชอบผักหวานป่านะครับเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่มันลงทุนต่ำนะครับท่านผู้ชมผมลงทุนแค่เมล็ดละบาทนะครับใน1 กอก็จะปลูกประมาณ 3-4 เมล็ดนะครับเท่ากับเราลงทุนกอหนึ่ง4 บาทแต่ผักหวานป่าเป็นต้นไม้ที่ขายได้ราคาแพงนะครับผมขายอย่างต่ำนะครับกิโลละ100นะครับสำหรับผักหวานป่าอันนี้เป็นต้นไม้พยุงเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นต้นไม้แดงต้นนู้นนะครับก็เป็นไม้พยุงนะครับแซมด้วยผักหวานป่าเหมือนเดิมนะครับเป็นผลพลอยได้นะครับในการปลูกต้นไม้ป่าเราสามารถแซมต้นไม้อย่างอื่นลงไปนะครับผักหวานป่าปลูกเดี่ยวๆไม่ได้นะครับต้องมีไม้พี่เลี้ยงไม้พี่เลี้ยงที่ผักหวานป่าชอบก็จะเป็นไม้แดงนะครับจากที่ผมปลูกมานะครับอันนี้เป็นไม้แดงเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นไม้ยมหอมนะครับไม้ยมหอมต้นตรงมากนะครับต้นจะสวยมากนี่ครับ10 ปีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ12 นิ้วได้นะครับริมแดนผมก็จะปลูกสะเดาถวายไว้ตลอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ผมตัดต้นไว้อันนี้ผมก็เตรียมที่จะตอนกิ่งนะครับสำหรับอาชีพเกษตรนะครับเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์อีกอาชีพหนึ่งอย่างผมเน้นปลูกต้นไม้ก็จะเป็นอาชีพที่สร้างเงินจากดินนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำพูดนะครับที่เขาบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับถึงจะเป็นลูกชาวนาแต่กำเนิดนะครับแต่ก็ยังไม่เข้าใจคำนี้อย่างท่องแท้นะครับคือตีโจทย์ไม่แตกนะครับแต่พอผมนะครับปรับเปลี่ยนจากที่นามาทำการเกษตรนะครับแล้วก็ปลูกไม้ป่าปลูกต้นไม้หลากหลายนะครับทำให้ผมเพิ่งมาเข้าใจนะครับกับคำที่เขาบอกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับทรัพย์ในดินก็คืออย่างต้นผักหวานป่าต้นนี้นะครับผมลงทุน2 บาทนะครับเอาเมล็ดผักหวานป่ามาฝังลงดินตรงนี้พอระยะเวลาผ่านไป 3-4 ปีนะครับผักหวานป่าที่ปลูกไว้มันก็เติบโตนะครับเราสามารถที่จะเก็บยอดผักหวานป่าเอาไปกินนะครับเอาไปขายซึ่งเป็นรายได้นะครับถ้าคิดกลับกันนะครับก็เท่ากับว่าผมเอาเงิน2 บาทนะครับไปฝากไว้ในดินนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยมาถ้าเราเอาเงิน2 บาทนะครับไปฝากธนาคารกว่าที่จะได้ดอกเบี้ย2 บาทคืนนะครับไม่รู้กี่10 ปีนะครับแต่เงิน2 บาทนะครับที่เราฝังไว้ในดินนะครับไม่ถึง 4-5 ปีนะครับเราสามารถเก็บยอดผักหวานป่าไปขายมันก็คืนทุนแล้วนะครับทีนี้ผักหวานป่านะครับมันมีอายุยืนนะครับท่านผู้ชมมีอายุเป็น100 ปีมันก็จะให้เรานะครับเก็บผลผลิตได้ทุกปีนะครับผลผลิตที่เราเก็บทุกปีก็เท่ากับว่ามันเป็นดอกเบี้ยนะครับให้เราเก็บกินไปตลอดนะครับอันนี้ผมถึงไม่เข้าใจว่าอ๋อทรัพย์ในดิน
ที่โบราณเขาพูดไว้นะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้เป็นคำพูดของคนโบราณนะครับที่พูดไว้นะครับผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ปราชญ์ชาวบ้านหรือนักวิชาการเรื่องป่าไม้อะไรนะครับที่ผมนำมาทำคลิปอันนี้ก็เกิดจากประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้นะครับแล้วก็บางอย่างก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับนำมาเพื่อแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องผมนะครับนี่ครับอันนี้เป็นต้นไม้แดงนะครับนี่ครับไม้แดงน่าจะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10 ปีแล้วนะครับ พูดผิดนะครับท่านผู้ชมน่าจะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10 นิ้วนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมดูใต้ต้นไม้แดงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าไม้แดงที่อายุ10 ปีเขามีฝักแล้วนะครับนี่ครับเขาก็จะร่วงลงมาเต็มนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมีแต่เปลือกเมล็ดของไม้แดงทั้งนั้นนะครับถ้าผมอยากได้ต้นไม้แดงนะครับผมก็จะเอาเสียมนะครับมาขุดใต้ต้นไม้แดงตรงนี้นะครับเอาไปปลูกต่อนะครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้พยุงนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นผักหวานนะครับผักหวานป่าเป็นพืชแซมที่เหมาะนะครับสำหรับการปลูกใต้ต้นไม้ป่านะครับเป็นพืชที่ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะครับถึงระยะเวลาปลายเดือนกุมภาจะเข้าเมษาจะเข้ามีนานะครับเขาก็จะแตกยอดให้ผมเก็บกินนะครับเก็บขายมีรายได้ทุกปีนะครับนี่ครับเม็ดไม้แดงเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมฝากมันสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นคนเมืองนะครับอาจจะไม่เคยเห็นว่าเมล็ดไม้แดงมันมีลักษณะยังไงนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับสำหรับพฤติกรรมของเมล็ดไม้แดงนะครับก่อนที่เขาจะร่วงจากต้นนะครับจากที่ผมสังเกตดูตอนที่ร่วงลงมาไม้แดงเขาจะแตกนะครับเขาจะแตกมีเสียงดังนะครับแตกเสร็จมันก็จะดีดเมล็ดนะครับให้มันไปไกลจากต้นแม่มันนะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันมีเมล็ดนะครับกระเด็นออกไปไกลจากต้นนะครับผมก็ไม่เคยรู้นะครับผมมารู้ตอนที่ผมปลูกที่สวนนี่แหละครับมานั่งสังเกตดูว่ามันเสียงอะไรนะครับมันแตกนะครับท่านผู้ชมแตกเสร็จก็เมล็ดก็จะไปไกลนะครับบางทีอย่างผมปลูกไม้แดงอยู่ตรงนี้นะครับตรงนู้นนะครับตรงสระเนี่ยเวลาที่ไม้แดงเขาแตกนะครับเมล็ดมันยังปลิวนะครับไปโดนสังกะสีหลังคากระท่อมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็อาจจะรกหน่อยนะครับผมไม่ได้มาเก็บนะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลามากพอที่จะมาเก็บกิ่งไม้นะครับสำหรับบางคนนะครับอาจจะทำสวนนะครับให้มันสวยงามนะครับแต่สำหรับผมทำสวนเพื่อที่จะให้มันเรียนแบบธรรมชาตินะครับก็คือกิ่งไม้นะครับผมก็จะปล่อยไว้นะครับถ้ามันเกะกะทางเดินก็จะเอาไปไว้ข้างๆนะครับเพื่อที่จะให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับอันนี้เป็นต้นมันมือเสือนะครับเอามาปลูกใต้ต้นไม้พยุงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับไม้พยุงอายุ10 ปีท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าผมปลูกต้นไม้ชิดๆกันนะครับมันโตไหมผมก็ให้ท่านผู้ชมดูเป็นคำตอบนะครับอันนี้เป็นต้นไม้แดงนะครับห่างกันประมาณ1.20 นะครับผมเอาด้ามจอบวัดนี่ครับในอนาคตนะครับผมก็จะตัดออกเรื่อยๆนะครับสางออกผมก็จะเอาต้นที่ผมนะครับรักนะครับแล้วก็มันสวยแล้วก็ผมชอบนะครับเก็บไว้ต้นที่มันคดๆงอๆนะครับก็จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้สักนะครับ10 ปีก็โตแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนี่เอาไปทำเสาอย่างอื่นได้นะครับแต่ต้นข้างๆนี้10 ปีนะครับนี่ครับ10 ปี
นี่ครับ10 ปีใหญ่ประมาณเกือบ9 นิ้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับตรงนี้อาจจะรกหน่อยนะครับต้นสาบเสือผมก็จะปล่อยอย่างนี้นะครับต้นสาบเสือพอถึงระยะเวลาที่ผมว่างๆนะครับผมก็จะเอามีดสับนะครับให้มันเป็นปุ๋ยเดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นต้นไม้สักนะครับที่ผมเพิ่งตัดช่วงประมาณเดือนมีนานะครับท่านผู้ชมนะครับตัดออกช่วงมีนามันก็แตกต้นใหม่ขึ้นมานะครับตามจริงผมไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นมานะครับผมต้องการที่จะตัดสางออกแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับผมกะว่าจะเอาไผ่สางหม่นมาปลูกแซมลงไปนะครับนี่เป็นต้นประดู่นะครับประดู่ก็ความใหญ่นะครับประมาณ10 กว่านิ้วได้นะครับท่านผู้ชมต้นนี้สวยนะครับไม่ค่อยมีแมลงเจาะนะครับกิ่งเขาสวยมากต้นประดู่เป็นต้นไม้ที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ประดู่แถวบ้านผมทุกวันนี้นะครับต้นใหญ่ๆไม่มีเลยนะครับคนมากว้านซื้อไปหมดนะครับส่งไปเมืองจีนนี่ครับอย่างนี้ก็เป็นต้นประดู่ที่ผมตัดออกนะครับตัดจะเอาไปทำเป็นเสาล้อมขังวัวไว้นะครับอันนี้เป็นต้นพยุงนะครับพยุงต้นนี้ขึ้นมา3 ต้นเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่าเหมือนเดิมนะครับปลูกแซมไว้สำหรับตรงนู้นนะครับมันเป็นทุ่งนาเก่านะครับผมก็เอาไม้ป่ามาปลูกไว้ชิดๆกันนะครับกะทำให้มันเป็นแบบป่านะครับอาจจะไม่เหมือน100%นะครับได้ประมาณ10-20%ก็โอเคแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่วางแผนจะทำโคกหนองนานะครับที่จะขุดคลองรอบนาแล้วคิดว่ามันจะมีน้ำตลอดนะครับมันไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมถ้าดินนะครับท่านผู้ชมเป็นดินทรายนะครับในหน้าแล้งนะครับน้ำมันจะแห้งหมดเลยนะครับถ้าเราไม่มีโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มน้ำใส่ไว้ตลอดมันก็จะแห้งนะครับแต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับถ้าเราขุดลึกกว่านี้นะครับมันอาจจะเจอตาน้ำก็อาจจะมีน้ำขังอยู่บ้างนะครับแต่สำหรับภาคอีสานส่วนมากจะเป็นดินทรายเวลาในหน้าแล้งนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมขุดคลองรอบที่ไว้นะครับพอในหน้าฝนนะครับปลาที่อยู่ในสระนะครับมันก็จะออกมาตามคลองนี่นะครับมันออกมาวางไข่มากินเศษหญ้าเศษอะไรพอถึงช่วงเวลาในหน้าแล้งนะครับน้ำเขาก็จะเริ่มแห้งนะครับในหน้าหนาวก็ค่อยๆลดไปปลามันก็จะว่ายนะครับไหลกันไปรวมอยู่ในสระน้ำนะครับถึงเวลาที่เราอยากจะทานปลานะครับเราก็จับปลาในสระนะครับไม่ยากนะครับแต่ถ้ามันมีน้ำอยู่ในคลองตลอดอันนี้ก็จะจับยากหน่อยนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นพยุงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้แดง2 ต้นนี้นะครับก็สวยเหมือนกันครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับไม้ไผ่ตรงนี้ผมปลูกหลังที่ผมปลูกต้นไม้ป่านะครับพอปลูกไผ่ไปแล้วมันมีต้นผักหวานอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ไม่มีปัญหานะครับผักหวานกับต้นไผ่นะครับมันก็ขึ้นด้วยกันได้นะครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าใบผักหวานมันเขียวนะครับเจอฝนในหน้าฝนที่กำลังเริ่มมานะครับก็จะเป็นผักหวานทั้งหมดนะครับแถวๆนี้ผมปลูกแซมไว้นะครับ
อันนี้เป็นไม้พยุงต้นนี้สวยเหมือนกันนะครับต้นสูงแล้วนะครับนู่นนะครับกิ่งเขาเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะประมาณ12 นิ้วได้นะครับก็สุดแค่นี้นะครับสำหรับที่ด้านข้างพอมาตรงนี้ในโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่ติดกับเพื่อนบ้านอีกเจ้าหนึ่งนะครับฝั่งนี้นี่ครับในโซนนี้ผมจะไม่ปลูกไม้ป่านะครับเพราะว่าตามที่ผมเคยทำคลิปแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปลูกไม้ป่าถ้าเราอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านเราต้องระวังเรื่องทิศทางของแสงนะครับเราอย่าปลูกไม้ป่านะครับขวางตะวันนะครับให้ปลูกตามตะวันอย่างที่ผมปลูกแนวนี้นะครับมันเป็นตามตะวันนะครับมันก็ไม่มีปัญหากับที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแนวตามตะวันนะครับแต่ถ้าเราปลูกขวางตะวันมันก็จะไปในลักษณะนี้นะครับตะวันจะขึ้นด้านนู้นนะครับมันก็จะตกทางด้านนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าที่ข้างเคียงตรงนี้มันก็มีแสงนะครับถ้าเราปลูกไม้ป่าถูกนะครับอันนี้เป็นต้นอะลางนะครับมันขึ้นติดกับที่ดินเพื่อนบ้านนะครับก็ต้นสูงนะครับต้นอะลางส่วนมากต้นอะลางนะครับมันจะขึ้นเองนะครับเพราะว่าเม็ดมันจะปลิวมานะครับในโซนนี้ผมก็จะปลูกสะเดาถวายไว้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับสำหรับสะเดาถวายนะครับเป็นต้นไม้ที่ผมชอบเป็นชนิดที่2นะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำคือปลูกให้เทวดาเลี้ยงจริงๆนะครับแต่พอถึงระยะเวลาประมาณปลายเดือนตุลาคมเขาก็จะออกดอกให้ผมเก็บกินเก็บขายได้ทุกปีเลยนะครับผมส่งให้แม่ค้านะครับกิโลละ100 บาทนะครับนี่ครับสำหรับต้นสะเดาถวายอันนู้นก็จะเป็นไม้ป่านะครับปีนี้เห็ดเริ่มออกแล้วนะครับท่านผู้ชมมันออกข้างในนู้นนะครับก่อนที่ผมจะมาปลูกสะเดาถวายบริเวณตรงนี้นะครับผมไม่ได้เอามาปลูกทีเดียวเลยผมทดลองนะครับซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกไว้ที่บ้านก่อนนะครับประมาณไม่ถึง10 ต้นแต่พอผมปลูกดูแล้วนะครับผมคิดว่ามันเหมาะที่จะเอามาปลูกเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ผมไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยนะครับเหมือนที่ผมพูดนะครับไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงผมก็เลยซื้อมาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับก็ในโซนนี้ก็จะเป็นต้นสะเดาถวายทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับตอนที่ผมเอาต้นสะเดาถวายมาปลูกตรงนี้นะครับผมจะเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็ตอนเช้าทุกวันนะครับก่อนที่จะไปทำงานผมก็จะขนต้นสะเดานะครับมาปลูกทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นนะครับเขาก็อันนี้ผมมารู้ทีหลังนะครับชาวบ้านคือผมไม่ได้เป็นคนแถวนี้นะครับผมไม่ได้แฟนอยู่ที่อำเภอกาบเชิงนะครับส่วนตัวผมเป็นคนที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับพอผมเอาต้นสะเดาถวายมาปลูกไว้แถวนี้นะครับอันนี้ผมรู้จากคนที่สนิทกันนะครับเขาบอกว่าผมปลูกกระทั่งต้นสะเดานะครับแต่ถ้าเราทำอะไรนะครับเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นอะไรผลลัพธ์จะออกมายังไงเราไม่ต้องไปสนใจใครนะครับแต่พอผมปลูกต้นสะเดาไปแล้วนะครับมันขายได้มันมีรายได้ให้ผมทุกปีนะครับทุกวันนี้ชาวบ้าน
ก็เลิกพูดเลยนะครับว่าผมปลูกกระทั่งต้นสะเดานะครับเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่สร้างรายได้ดีอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ครับแต่ก่อนนะครับที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยหญ้าคานะครับโซนนี้หญ้าคาเต็มไปหมดนะครับผมเหนื่อยนะครับกับการตัดหญ้าคาทุกปีแต่ประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับผมเอาวัวกับควายมาเลี้ยงไว้ผลปรากฏว่านะครับหญ้าคามันไม่ขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับพอหญ้าคามันขึ้นมานิดหน่อยนะครับวัวควายเขาจะเดินเลียมหญ้าคาหมดนะครับวัวควายเป็นตัวกำจัดหญ้าคาได้อย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับโซนนี้ก็จะสุดแค่นี้นะครับพอโซนนี้ก็จะเป็นไม้ป่านะครับปลูกตามแนวนะครับตามตะวันเหมือนเดิมนะครับไปทางนู้นนะครับอันนี้เป็นผักหวานป่านะครับปลูกใกล้ต้นไม้แดงสวยมากเลยนะครับนี่ครับโดนฝนผมปลูกแซมไว้เรื่อยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมปลูกผักหวานป่าก็คือวัวควายมันไม่กินยอดผักหวานป่านะครับทำให้เวลาที่ผมปล่อยวัวปล่อยควายมาเดินกินรอบๆสวนตรงนี้มันไม่ทำอะไรต้นผักหวานป่าแต่ถ้าเป็นต้นอย่างอื่นนะครับอย่างต้นกล้วยนะครับต้นอะไรที่วัวควายชอบมันไม่เหลือนะครับแต่ผักหวานป่าวัวควายไม่กินนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับรู้ตอนที่ผมเอาวัวควายมาเลี้ยงนี่แหละครับนี่ครับน้ำในคลองมันก็แห้งนะครับฝนใหญ่ยังมาไม่เต็มที่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเห็ดมันเกิดขึ้นมานะครับนี่ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดพิษหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นต้นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับที่ผมปลูกแซมกับไม้ป่านี่ครับร่วงหมดแล้วนะครับที่มันร่วงเพราะว่าแมลงวันทองไปเจาะมันนะครับไม่ได้ห่อนี่ครับสำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นไม้แดงนะครับไม้ป่าในโซนนี้ผมปลูกทีหลังนะครับเพราะว่าในการปลูกต้นไม้ป่าในเนื้อที่8 ไร่นะครับผมทยอยปลูกแล้วก็ผมปลูกคนเดียวนะครับไม่ได้จ้างใครปลูกก็จะมีช่วงที่แฟนผมนะครับว่างก็มาช่วยปลูกบ้างนะครับข้างในก็จะเป็นไม้ป่าเหมือนกันนะครับรอบในเดี๋ยวรอบในผมค่อยถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าถ่ายทั้งหมดนะครับคลิปมันจะยาวมากนะครับสำหรับดินฝั่งนี้นะครับที่ขุดมาเป็นดินไม่ดีเลยนะครับเป็นดินในลักษณะที่เป็นดินคล้ายๆดินเหนียวนะครับมีกรวดแล้วก็เวลาที่ฝนตกลงมาน้ำจะขังไม่ซึมผ่านนะครับน้ำจะขังอยู่แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมผมกว่าที่ผมนะครับจะปลูกไม้ป่าให้มันขึ้นได้ตรงนี้นะครับไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าผมต้องเอาปุ๋ยมาใส่ด้วยนะครับในช่วงแรกเพราะว่าดินในโซนนี้ไม่ดีนะครับก็ทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะปลูกไม้ป่าให้มันเกิดขึ้นมาได้นะครับพอมันขึ้นได้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาแล้วนะครับดินมันเริ่มสมบูรณ์มาอันนี้เป็นไม้สักนะครับก็เห็นว่าต้นไม้บางต้นนะครับมันก็โตแค่นี้นะครับนี่ไม้แดงนะครับในโซนนี้อายุประมาณ7 ปีได้นะครับเพราะว่าผมปลูกทีหลังบริเวณริมรั้วนะครับก็จะเป็นสะเดาถวายนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีนะครับนี่ครับอันไหนก็จะเป็นไม้ป่าเหมือนกันนะครับโซนไหน
อันนี้ก็จะเป็นสะเดาทวายนะครับต้นนี้ต้นใหญ่สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะปลูกสะเดาทวายนะครับสะเดาเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับถ้าเราไปปลูกต้นสะเดาใกล้ๆกับต้นไม้ป่านะครับมันอาจจะไม่ค่อยมีดอกเพราะว่ามันจะมีแต่ใบนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเราปลูกสะเดาไว้เพื่อทำยอดพันธุ์ทำกิ่งพันธุ์ขายไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับนี่ครับผมให้ท่านผู้ชมดูต้นมะฮอกกานีต้นนี้นะครับนี่ครับมะฮอกกานีอายุประมาณ 7-8 ปีนะครับต้นสวยมากครับต้นนี้สูงนะครับนี่ครับต้นนี้ก็เป็นต้นมันปลานะครับบริเวณแถวนี้ผมก็จะปลูกผักหวานป่าแซมไว้เหมือนเดิมนะครับข้างต้นมันปลาก็มีผักหวานนะครับก็จะรกหน่อยผมไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดแถวนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นต้นกระถินเทพานะครับอายุประมาณ 4-5 ปีนะครับท่านผู้ชมกระถินเทพาตรงนี้ผมปลูกทีหลังนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่าถังสีนะครับท่านผู้ชมประมาณ15 นิ้วได้นะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับปลูกแซมไว้ข้างในนู้นนะครับก็จะเป็นไม้ป่าเหมือนกันนะครับผมก็จะทำเป็นคอกนะครับให้ควายเขาเล่นน้ำนะครับก็จะเอาไม้ป่านะครับทำเป็นเสาเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นไม้ไผ่ผูกไว้ขังควายให้เขาอยู่นี้ครับควายเขาชอบเล่นน้ำนะครับพอเวลาเราทำแบบนี้นะครับตอนที่เรามีธุระนะครับเราไม่ต้องมากังวลเพราะว่าเราแค่ใส่ฟางใส่หญ้าให้เขาก็จะนอนเล่นน้ำอยู่นี่แหละครับแต่ถ้าเราปล่อยนะครับอันตรายนะครับเราผูกไว้วัวควายถ้าผูกไว้นะครับสำคัญที่สุดเลยคือบางทีมันก็พันเชือกนะครับมันพันขามันเชือกมันเข้ากับเล็บมันนะครับพันขาแล้วก็ถ้าปลูกใกล้สระนะครับก็ตกน้ำตายก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้พยุงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นสะเดาทวายเหมือนเดิมนะครับรอบนอกผมจะปลูกสะเดาทวายไว้หมดนะครับส่วนที่ด้านนู้นนะครับก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับคลองมันก็จะเชื่อมกันตลอดนะครับคลองนี่ครับท่านผู้ชมคลองมันก็จะอ้อมสวนไปนะครับขุดดินจากคลองมาถมตรงนี้นะครับแล้วก็ดันดินจากนานะครับมาทำเป็นคันข้างในนะครับที่ปลูกไม้ข้างในก็จะเป็นดินจากการดันทุ่งนานะครับในโซนนู้นนะครับเห็ดละโงกขึ้นบ่อยนะครับผมเก็บบ่อยนะครับแถวนู้นตรงนี้จะรกหน่อยนะครับไม่ค่อยได้เดินมานี่ครับต้นตะขบเจอลมก็หักแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีนะครับอันนี้ต้นไผ่ของเพื่อนบ้านนะครับมันล้มมาทับผมต้องรอดไปก่อนนะครับนี่ครับอันนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับช่วงนี้จะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปรับแสงกล้องก่อนนะครับให้มันสว่างนิดนึงโอเคครับอันนี้เป็นมะฮอกกานีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นคลองริมคลองนะครับผมก็จะปลูกมะพร้าวแกงไว้
อันนี้เป็นต้นสักนะครับนี่ครับมีรกนิดหนึ่งตรงนี้ตามจริงนะครับผมปลูกผักหวานแซมไว้ตลอดนะครับก็มีต้นที่ตายบ้างขึ้นบ้างนะครับอันนี้ผักหวานป่าที่ขึ้นมานะครับนี่ครับนี่ผักหวานป่าเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นต้นฮอกกานีนะครับฮอกกานีต้นนี้สวยมากนะครับต้นใหญ่สูงนะครับอนาคตผมจะตัดต้นนี้ออกนะครับอันนี้เป็นต้นฮอกกานีเหมือนกันนะครับตัดต้นนี้ออกแล้วก็ตัดต้นไม้สักตรงนี้ออกจะไว้ต้นสักต้นนี้นะครับนี่ครับสักต้นนี้สวยนะครับนี่ครับตรงก็สุดแค่นี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นสระนะครับผมก็จะขุดสระไว้2 ลูกนะครับข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นต้นคลิปนะครับสระ2 ลูกนี้ผมแบ่งอย่างนี้นะครับก็คือสระด้านนี้นะครับด้านขวาผมจะไม่ทำอะไรนะครับปลาผมจะเวลาที่ปลามันลงมานะครับในคลองผมก็จะให้มันมารวมอยู่ในนี้นะครับปลาตัวนี้จะเก็บไว้ให้มันเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเวลาที่ฝนลงมานะครับน้ำมันมาเต็มคลองนะครับปลาเขาก็จะไหลโทษทีนะครับปลาเขาก็จะว่ายออกไปนะครับจากสระไปตามคลองนะครับไปหากินไปแพร่พันธุ์นะครับออกลูกออกหลานพอถึงเวลานะครับหน้าหนาวน้ำก็จะเริ่มแห้งนะครับปลาเขาก็จะกลับมานะครับมาอยู่ที่สระตรงนี้นะครับถ้ากับว่าสระตัวนี้จะเป็นสระที่เก็บปลานะครับไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เราก็จะได้ไม่ต้องมาซื้อพันธุ์ปลาตลอดนะครับท่านผู้ชมปลาก็จะเน้นปล่อยเป็นปลานิลปลาตะเพียนพวกปลากินพืชนะครับส่วนสระอีกลูกหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนู้นนะครับที่เป็นสระในต้นคลิปนะครับสระตัวนั้นจะเป็นสระที่ผมเอาไว้สำหรับถ้าอยากทานปลานะครับเราก็หว่านสระนู้นนะครับแต่สระนี้จะไม่ทำอะไรมันนะครับอาจจะมีให้ลูกมาตกเบ็ดบ้างนะครับตามภาษาเด็กน้อยเขาอยากมาตกนะครับครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับส่วนไม้ป่าที่อยู่โซนในนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าถ่ายทั้งหมดนะครับมันจะยาวมากนะครับไม้ป่านะครับก็จะมีโซนกลางนะครับแล้วก็โซนในที่ผมปลูกไว้นะครับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับครับสวัสดีครับ